สวัสดีครับหลังจากที่เราเรียนการใช้งาน Smart Word Smart Age แล้วก็ Smart Face ไปในบทเรียนครั้งก่อนแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาสอนคำสั่ง Clean Up Age Constraint แล้วก็ Focus ของ Machine Tool นะครับเราจะมาเริ่มต้นด้วยคำสั่ง Clean Up ของ Machine Tool กันนะครับตัว Clean Up ของ Machine Tool เนี่ยผมจะเอาทรงลูกบาศก์ขึ้นมา1อันแล้วก็สเกลในแกน Z นะครับขึ้นมาประมาณนี้แล้วก็กด A Ctrl A Apply Scale ไปนะครับแล้วก็กด A เลือก Edge ทุกเส้นแล้วก็ Ctrl B นะครับเพื่อ Bevel แล้วกด C เพื่อเปิดคำสั่ง Clamp นะครับเราจะเห็นได้ว่ามันมี Vertices เนี่ยซ้อนกันอยู่เวลาเราจะคลีนเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยง่ายๆที่สุดเลยก็คือเรากด A กด M แล้วก็ merge by distance นะครับมันก็จะลบ vertices ส่วนเกินไปให้แต่ถ้าในคำสั่ง clean up ของ machine tool เนี่ยเราเพียงแค่กด 3 มันก็จะทำการ clean vertices ส่วนเกิน face ส่วนเกิน edge ซ้อนที่มันซ้อนกันเนี่ยมันจะ clean ให้โดยเราต้องมาดูที่หน้าต่างเล็กๆด้านล่างนี้นะครับมันจะมีคำสั่งย่อยเพิ่มเติมว่าเราจะคลีนอะไรบ้างและอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเรากด clean up นะครับถ้าตรงไหนเนี่ยมันเป็น non manifold นะครับมันจะเลือกให้อัตโนมัติคือมันจะไฮไลท์ให้เรารู้ว่าตรงนี้เนี่ยมันมีเฟสที่ยังไม่ถูกปิดลงไปนะครับถ้าผมปิดลงไปแล้วมันก็จะไม่มีไฮไลท์อะไรขึ้นมานะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าตรงไหนเป็น end gone เนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้เราดูคำสั่งพวกนี้เนี่ยเราลองเล่นดูได้นะครับว่าเราอยากจะให้มัน clean up แบบไหนบ้างนะครับอันดับต่อมาจะเป็นคำสั่ง age constraint นะครับตัว age constraint เนี่ยผมยกตัวอย่างง่ายๆคือถ้าผมอยากจะปรับหมุนเชฟนะครับหมุนตัว Edge ตัวนี้เนี่ยให้มันเฉียงถ้าเป็นใน Blender ปกติเนี่ยเชฟดั้งเดิมของมันอ่ะจะเสียรูปทรงไปนะครับแต่ถ้าผมใช้ Edge Constraint ที่มีอยู่ในเฉพาะเวอร์ชัน Deus Ex ของ Machine Tool นะครับผมกด Alternate R รูปทรงดั้งเดิมเนี่ยจะไม่เสียนะครับเห็นไหมครับอันนี้คือข้อดีของ Machine Tools นะครับบางคนอาจจะบอกว่าให้ใช้คำสั่ง Shear ของ Blender แต่คำสั่งนี้เนี่ยมันใช้ได้เฉพาะกับบางกรณีเท่านั้นนะครับผมยกตัวอย่างเป็นเชฟนี้ถ้าผมใช้คำสั่ง Shear นะครับเห็นไหมครับมันหมุนไม่ได้ผมต้องใช้ Alternate R ของ Edge Constraint แทนนะครับมันถึงจะปรับองศาได้ในการปรับองศาเนี่ยเราสามารถใช้ Looking Mouse เพื่อเปลี่ยนโหมดได้นะครับโหมดมันก็จะมีหลายโหมดให้เราเลือกซึ่งสิ่งที่ต้องจำเอาไว้เสมอนะครับ Edge Constraint เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันที่ตามมุมมองนะครับหมายความว่าถ้าเราเปลี่ยนมุมมองมาเป็นแบบนี้เวลามันหมุนนะครับมันจะเฉียงมาอย่างนี้แทนถ้าผมอยู่ในมุมมองในแกนลบ y นะครับมันก็จะเฉียงมาตามมุมมองที่ผมมองตามวิวพอร์ตตัว Edge Constraint เนี่ยเราสามารถปรับผมสามารถปรับให้มันไปอยู่ที่ค่าเดิมในแกน Z ได้นะครับโดยกด Alternate R กด Shift กด Z นะครับก็จะปรับ
ให้มาตรงเหมือนเดิมแล้ว อันนี้เป็นข้อดีของ Edge Constraint นะครับสามารถนำไปใช้ได้หลากหลายสถานการณ์นะครับ โดยพื้นฐานของคำสั่งตัวนี้เนี่ยคือหมุน Edge โดยไม่เสียรูปทรงเก่านะครับ แต่มันจะมีข้อจำกัดบางอย่างอย่างเช่นเวลาเราเลือกนะครับเราต้องเลือกเราไม่สามารถเลือกเป็นอย่างนี้ได้คือ Edge มันมันเชื่อมต่อกันมันซ้อนกันอย่างนี้เนี่ยไม่ได้นะครับคำสั่งคือเราต้องเลือกเป็นตามลูปนะครับเส้นทางของตามลูปเราจะเลือกแค่นี้ก็ได้ก็หมุนได้แต่ต้องเป็นเส้นในระนาบเดียวกันเราจะเลือกในระนาบเดียวกันเนี่ย2 อันก็ได้อย่างนี้แต่ถ้าเราเลือก2 อันนะครับมันจะเป็น individual origin นะครับเรากด Q เพื่อเปลี่ยนได้ เปลี่ยน origin ได้ว่าจะให้ใช้ origin รวมหรือว่าแยก origin ของ Edge จากกันนะครับตัว Edge Constraint ก็จะมีประมาณนี้นะครับวันนี้ผมขอปิดท้ายด้วยคำสั่ง Focus นะครับตัวคำสั่ง Focus เนี่ยจะมีอยู่คีย์ลัดอยู่3ตัวคือเรากด F เพื่อโฟกัสนะครับอันนี้เราใช้เพื่อแบบว่าถ้ามันมีอ็อบเจกต์หลายตัวเนี่ยในงานชิ้นหนึ่งเนี่ยเราอยากจะโฟกัสไปที่อ็อบเจกต์ตัวไหนเนี่ยเราเลือกอ็อบเจกต์ตัวนั้นแล้วกด F นะครับมันก็จะโฟกัสเข้าไปเสร็จแล้วถ้ากด Ctrl F มันจะ isolate นะครับหมายถึงแยกชิ้นออกมาเป็นชิ้นเดียวในมุมมองของ viewport นะครับถ้าเรากด Ctrl F อีกทีหนึ่งมันก็จะออกมานะครับแต่ถ้าเรากด Ctrl Alternate F มันจะไปโฟกัสชิ้นที่เราไม่ได้เลือกนะครับเรากด Ctrl F เพื่อออกมาอีกทีนะครับตัวโฟกัสก็จะมีแค่นี้ง่ายๆคือเราอยากจะโฟกัส Object ตัวไหนเนี่ยเราก็กดแล้วก็ Ctrl F นะครับแต่ถ้า Object ตัวนั้นเนี่ยมีชิ้นงานอื่นแยกย่อยลงไปอีกเป็น Parent อะไรเงี้ยเราก็เลือกแล้วก็มันจะโฟกัสไปอีกเลเวลหนึ่งนะครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับสำหรับบทเรียน Machine Tool ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ